ready, man. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Okay, so the graphic says we're doing holiness, but we're in Proverbs. ก็ในปีนี้นะครับปีดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับแต่ว่าในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเรียนเรื่องสุภาษิตด้วยกันครับ But it's okay because every time we study the Bible, we're trying to become more holy. แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการเรียนสุภาษิตก็ช่วยให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ด้วยเช่นกันนะครับ So we're living in a time where I think many parts of the world people have kind of lost their collective. อยู่ในยุคแล้วก็ช่วงเวลาที่ทั่วโลกเนี่ยเขาเรียกว่าเสียสติไปแล้วนะครับ Like the world has just kind of gone crazy. โลกนี้เหมือนกับเขาเพี้ยนไปแล้วนะครับ And so I think this is a timely series. ฉะนั้นผมคิดว่าพระคำตอนนี้จึงมาในเวลาที่เหมาะสมมากนะครับ To know how to walk wisely in a world that's going crazy. เพื่อที่เราจะสามารถรู้ได้ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรที่มีปัญญาในยุคที่ไร้ปัญญา And as we touched on when we began this series, what Proverbs helps us to do is to walk like Jesus. แล้วก็สิ่งหนึ่งตั้งแต่ที่เราได้เริ่มต้นแนะนำบทเรียนสุภาษิตนะครับก็คือว่าได้พระคำสุภาษิตนี้จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูนะครับ Like if there's one man that lived wisely, thought wisely, acted wisely in everything that he did, it was Jesus. เพราะว่าถ้าจะมีสักคนหนึ่งใช่ไหมครับที่เป็นบุคคลแห่งปัญญาคิดด้วยปัญญากล่าวด้วยปัญญาและกระทำด้วยปัญญาผู้นั้นคือพระเยซูครับSo we've looked at what wisdom is. We've looked at where wisdom can be found. เราได้ดูกันไปแล้วนะครับว่าปัญญาเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วเราจะพบปัญญาได้ที่ไหน And then last time we came together, we looked at how we can plan wisely. แล้วก็ครั้งล่าสุดที่เราได้พบกันนะครับเราได้พูดถึงว่าเราจะวางแผนอย่างไรเพื่อแผนการนั้นจะเป็นแผนการที่มีปัญญา And today we're going to jump into Proverbs chapter 18. วันนี้นะครับเราจะพลิกไปด้วยกันนะครับในพระคำสุภาษิตบทที่18นะครับ And we're going to find out how not to be fools. แล้วก็วันนี้เราจะเรียนด้วยกันว่าจะทำยังไงเพื่อเราจะไม่เป็นคนโง่นะครับ So there's all kinds of insight here as to why the world is so backwards and so evil. แล้วก็ในแง่หนึ่งนะครับในพระคำเหล่านี้เราจะได้เห็นนะครับพูดถึงสาเหตุว่าทำไมโลกนี้ถึงเต็มไปด้วยความชั่วร้าย And there's some clear teaching for us on how to be the opposite, how to be wise. แล้วก็ตอนนี้นะครับจะสอนเราให้ดำเนินชีวิตตรงกันข้ามนะครับเป็นการดำเนินชีวิตที่มีปัญญานะครับ So we have noticed that the world in some respects it has done fascinating things with technology and things like this. พี่น้องครับเราได้เห็นว่าในแง่หนึ่งนะครับโลกทำสิ่งมหัศจรรย์หลายๆอย่างอย่างเช่นด้านเทคโนโลยีนะครับ For instance, a couple weeks ago, we're at Mega Bang Na. ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้ไปที่เมกะบางนานะครับ And we look over into one of the restaurants. แล้วก็ได้มองไปยังร้านอาหารร้านหนึ่งครับ And there is a robot that is serving people their meal. แล้วก็ร้านอาหารนะครับมีหุ่นยนต์นะครับนำอาหารมาเสิร์ฟให้กับผู้ที่เป็นลูกค้าด้วยนะครับ Like that's incredible that it's in our lifetime these things are happening. มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับตื่นตาตื่นใจที่ในช่วงชีวิตของเราเนี่ยได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับ We've all gotten very used to QR codes by now. ตอนนี้พวกเราคงคุ้นชินกับ QR code เรียบร้อยแล้วนะครับ I think that's fascinating too that I can even back home I can't pay for things as easily as I can in Thailand. พี่น้องครับรู้ไหมครับว่าที่อเมริกานะบางทียังจ่ายเงินยากกว่าจ่ายเงินอยู่ในประเทศไทยอีกนะครับ Like my wife, she's always like, "Oh, you never give me any cash. I always have the cash." ก็ภรรยาผมบอกนะไม่ทำไมไม่ให้พกเงินสดเลยเนี่ยคือผมเองพกเงินสดอยู่คนเดียวนะ I'm like, "No, you got a phone with a bank app, man." แต่ว่าผมบอกภรรยาก็คุณมีทั้งมือถือและมีบัญชีอยู่ในมือถือของคุณแล้ว Like you can buy something from like a street food vendor or any shop and you're like, "Hey man, QR." And they're like, "Die." แล้วก็เราก็ภรรยานะก็สามารถซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างทางหรือในร้านอาหารนะครับโดยการจ่าย QR เดี๋ยวนี้ได้หมดแล้วนะครับ So in many ways the world is full of advancement. ในแง่หนึ่งนะครับโลกก็เป็นโลกที่มีเต็มไปด้วยความก้าวหน้าการพัฒนานะ But then in many ways it's like more foolish than it's ever been. แต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับโลกก็เต็มไปด้วยความโง่เขลามากกว่าที่เคยเป็นมาเลยนะครับ And I can't speak to all the cultural ways that
and maybe it's better for me not to, the ways that maybe Thai culture is foolish. I'm not even going to touch that. แล้วก็เราก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับว่าวัฒนธรรมต่างๆมีพฤติกรรมที่ขาดความเข้าใจยังไงบ้างนะครับ You guys could better evaluate that than me. เราทุกคนสามารถพิจารณาสังคมและวัฒนธรรมของตัวเราเองได้นะครับ But I know like where I come from, แต่อย่างน้อยวัฒนธรรมที่ผมจากมานะครับ one of the big things that's kind of taken off in the last few years is kind of identity, gender. สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่านิยมแล้วก็เป็นประเด็นถกเถียงมากที่อเมริกาก็คือเรื่องของเพศนะครับ So now like we can have in certain states there can be grown men with a full beard who are very much men and they can walk into the little girl's bathroom as they please. แล้วอย่างเช่นปัจจุบันนี้ที่ประเทศของผมนะครับก็บางรัฐนะสามารถมีผู้ชายนะครับหนวดเฟิร์มเลยนะฮะแบบหนวดเคราเฟิร์มเลยนะครับสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำของเด็กผู้หญิงได้นะครับ Because they can simply say I identify I feel like I am a woman. เพียงเพราะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงแค่นั้นเองนะครับ Right? And there's already been cases where these kinds of people have been up to no good. แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ได้เห็นนะครับมีข่าวเกิดขึ้นแล้วนะครับว่าคนเหล่านี้ที่เข้าไปในสถานที่ที่เป็นห้องน้ำหญิงเลยเนี่ยก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ We also along these kind of gender issues that the West is experiencing we now have a man who has not had any changes to his body doing MMA fighting. แล้วก็อย่างเช่นมีผู้ชายใช่ไหมครับอย่างหรืออีกกรณีนึงก็เป็นผู้ชายที่เขาแข่งขัน MMA ก็คือแข่งขันแบบศิลปะการต่อสู้นะครับ And as you can imagine, he's kind of destroying the competition because he's fighting biological women. อ๋อแล้วก็เขาไปแข่งกับแต่เขาเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เลยไปแข่งลงการแข่งขันที่เป็นการแข่งขันของผู้หญิงนะเขาก็เลยชนะได้ทุกคนเลยใช่ไหม So the rest of us, like we would say, this is a man beating up women. เพราะฉะนั้นสำหรับคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยมองไปก็เห็นชัดๆนะครับว่าเป็นผู้ชายที่กำลังต่อสู้กับผู้หญิงนะครับ And our fathers taught us, and we teach our sons, never do that. แล้วความจริงแล้วเนี่ยทั้งพ่อของเราคนที่เป็นผู้ปกครองของเราเราก็สอนเราแล้วเราก็สอนลูกหลานของเราว่าผู้ชายอย่าไปทำร้ายผู้หญิงใช่ไหมครับ But in this world that's gone crazy, แต่ในโลกนี้ที่ผิดเพี้ยนไปแล้วเนี่ย it's celebrated. ก็เป็นสิ่งที่คนกลับชื่นชมนะครับ Right? And so I could speak to so many more. One other thing that happened that just blows my mind. ผมก็สามารถพูดได้เรื่อยๆเลยนะครับถึงสิ่งที่ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ผมรู้สึกอยากจะหัวระเบิดเลยทีเดียว And we have some lawyers and we have some a judge in this church. They're going to feel the same way. แล้วก็ถ้าได้คุยกับคนที่เป็นทนายหรือแม้กระทั่งผู้พิพากษาที่มีอยู่หลายคนในคริสตจักรนี้นะครับแต่ละคนก็คิดว่าน่าจะปวดหัวไม่แพ้กันนะครับ In the midst of the COVID stuff going on in the States, แล้วก็ในสถานการณ์โควิดนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ they decided in several cities we need to release prisoners from jail, especially the ones who have not had their trial yet. เขาก็มีการปล่อยตัวนักโทษนะครับนักโทษโดยเฉพาะคนที่เป็นแบบนักโทษที่ยังไม่ได้ขึ้นศาลนะครับยังไม่ได้มีการพิจารณาคดีในศาล Because you know like COVID could spread in the prison and that would be terrible for those poor criminals. เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปอยู่ในคุกแล้วก็เดี๋ยวมีการแพร่เชื้อโควิดแล้วมันจะไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเขาคิดอย่างนั้นนะ There was a man who had raped a woman. ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาถูกตั้งข้อหาไปข่มขืนนะครับ There was clear evidence he was absolutely going to go away for a long time. แล้วก็มีหลักฐานครบเลยนะครับก็คือสุดท้ายแล้วคนนี้จะต้องติดคุกระยะยาวแน่นอนนะ But they let him out until his trial date. แต่ว่าเนื่องจากโควิดเนาะเขาก็เลยถูกปล่อยตัวออกมาก่อนที่จะจนจะถึงวันที่นัดพิจารณาคดีเนี่ย And within just 3 days of being released, แล้วก็ปล่อยตัวมาแค่3 วันเท่านั้นแหละครับ he went back to the victim's home. เขากลับไปที่บ้านเหยื่อของเขานะครับที่เขาทำร้ายอ่ะ He raped her again แล้วก็ข่มขืนซ้ำนะครับ and he killed her. แล้วก็ฆ่าเลยคราวนี้นะ That's what happens when the world has lost its mind. และนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโลกที่เสียสติไปแล้ว Like why in the world would you let people like this go free? ทำไมต้องปล่อยคนอย่างนี้ให้ออกไปใช่ไหมครับ
right? So this is the world that we're living in. นี่คือโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับพี่น้อง It's more informed than ever. There's information at our fingertips, literally. มีเป็นโลกที่มีข้อมูลความรู้เนี่ยมากกว่าทุกยุคสมัยนะครับมีอยู่แค่ปลายนิ้วมือของเราเนี่ย But at the same time, it's so utterly foolish. แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความโง่เขลา So in Proverbs, ในพระคำสุภาษิตนะครับ we get some wisdom. เราได้เรียนรู้ถึงปัญญา And in chapter 18, verses 1 to 9, Solomon is going to say, "Here's the way of the fool." แล้วก็ในสุภาษิตบทที่18นะครับข้อที่1ถึงข้อที่9นะครับซาโลมอนกำลังจะชี้ให้เราเห็นถึงวิถีของคนโง่นะครับ So if anybody here came today and said, "I want to be foolish," ฉะนั้นนะครับถ้ามีใครในห้องนี้นะครับที่มาวันนี้ตั้งใจเลยว่าฉันอยากจะเป็นคนโง่ you can take notes. ก็สามารถจดรายละเอียดไว้ได้เลยนะครับ Because he just lays it right out there. Here's how to do it. เพราะว่าตรงนี้ชัดเจนมากนะครับวิถีของการเป็นคนโง่นั้นเป็นยังไง The rest of us are going to take heed to not do it. ส่วนพวกเราที่เหลือนะครับก็จะจดเหมือนกันนะครับแต่จะจดในสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นคนโง่ So he's going to give us 3 distinct characteristics of foolish people. ในพระคัมภีร์ตอนนี้ชี้ให้เราเห็นถึงคุณลักษณะของคนโง่3ประการนะครับ And so it starts with this first point. Fools are obsessed with themselves. อย่างแรกเลยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับก็คือคนโง่เนี่ยคิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียวนะครับ Go ahead and read chapter 18, verse 1 to 3. สุภาษิตบทที่18ข้อที่1ถึง3นะครับเราอ่านด้วยกันนะสุภาษิตบทที่18นะครับข้อที่1ถึง3เราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3คนที่เปลียกตัวไปจากผู้อื่นจงใจกระทำตามใจตนเองและค้านคติแห่งสติปัญญาทั้งหลายคนโง่ไม่เพลิดเพลินในความเข้าใจแต่เพลิดเพลินในการแสดงความคิดเห็นของตนเท่านั้นเมื่อความชั่วร้ายมาถึงความหมิ่นประมาทก็มาด้วยและความอดสูมากับความไร้เกียรติ So looking back at verse 1, is there somebody in your life whom people say, he never listens to anyone? เริ่มจากข้อ1นะพี่น้องในชีวิตของพี่น้องเคยมีไหมในใครสักคนหนึ่งที่เรามาคิดว่าคนนี้ไม่เคยฟังคนอื่นเลย Or that person that everybody says about them, don't bother reasoning, trying to reason with them because they'll never listen. หรือมีสักคนไหมครับที่เรารู้จักแล้วมีคนอื่นพูดถึงคนคนนี้ว่าไม่ต้องไปพูดกับคนนี้หรอกเพราะคนนี้เขาไม่ฟังนะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อ There's that person we call a know-it-all. หรือเป็นคนที่ทำตัวเป็นผู้รู้ทุกสิ่งนะครับ And then you do try to reason with them and they lash out at you. แล้วพอเราพยายามจะคุยกับเขาด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับเขาก็โมโหใส่เราเลยนะ Maybe they lose control and go into a rage. บางทีนะก็เสียสติขาดการควบคุมตัวเองนะโมโหจัดเลยนะ That's the person he's describing in verse 1. นั่นเป็นภาพของข้อที่1นะครับซาโลมอนกำลังอธิบายในข้อที่1นะครับ And then verse 2, think about, is there somebody who, no matter what the subject is, they don't care what anybody else has to say, they just want to hear themselves. แล้วก็ในข้อที่2นะครับพูดถึงอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ไม่ว่าตอนนั้นเขากำลังจะคุยเรื่องอะไรกันอยู่ก็ตามนะเขาไม่ฟังคนอื่นเลยนะครับเขาอยากจะคุยในสิ่งที่เขาอยากจะคุยอย่างเดียวคิดแต่เรื่องความคิดเห็นของตัวเองอย่างเดียว Like somebody else is talking and they kind of wish that there was a fast forward button so that they can get to the part where they get to speak. คือถ้าเกิดนึกจินตนาการนะครับถ้าคุยกับคนอื่นนะครับเขาอยากจะมีปุ่มกอไปข้างหน้านะครับคือกอจนกว่าจะให้คนนั้นจะจบไปเพื่อตัวเองจะได้พูดสักทีหนึ่งนะ They think that their opinion on any matter is the only one that is important or that is correct. เขาคิดว่าความคิดเห็นของเขานะเป็นความคิดเห็นเดียวนะครับที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องเพียงคนเดียว Some of us we're like, yeah, I know exactly who you're talking บาง about. คนบอกโหรู้เลยคนนี้พูดถึงใครอยู่นะครับ And then in verse 3, he says, what about that person they keep to themselves, they don't listen to anyone, they just love to hear the sound of their own voice. แล้วก็บางคนนะครับชอบได้ยินชอบไม่ฟังคนอื่นนะครับชอบฟังแต่เสียงของตัวเองนะครับ And then it leads one day to them being humiliated. แล้วก็พอไม่ฟังคนอื่นพูดแต่ตัวเองพูดอย่างเดียวนะครับสุดท้ายวันหนึ่งก็นำความอับอายมาสู่ตัวเองนะครับ So some of us we hear what Solomon says and there's somebody very vividly that we're thinking of. ฉะนั้นนะครับบางทีเราได้ยินซาโลมอนพูดต่างๆเหล่านี้นะครับโอ้โหพอพูดเสร็จปุ๊บเราบอกโหนึกถึงคนนี้เลยนะ
We could even point some fingers in this room maybe. บางทีนะบางคนนึกถึงคนในห้องนี้ด้วยซ้ำนะฮะ But we could definitely do it at the workplace แต่อย่างน้อยเราเจอแน่นอนสถานที่ทำงานของเรานะคนประเภทนี้ and maybe at home. หรือบางทีก็อาจจะเจอที่บ้านของเรานะครับ But some of us, if we're honest, we're like, it's me. แต่ว่าถ้าบางคนนะครับซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ยอมรับความจริงนะครับก็อาจจะบอกว่าพระคำตอนนี้กำลังพูดถึงตัวฉันเองก็ได้นะ We can see some of this foolish behavior and say, yeah, I've done these things. บอกว่าเราได้เห็นพฤติกรรมของคนโง่เหล่านี้แล้วเราบอกว่าบางครั้งเราก็เป็นเหมือนเขาเหมือนกัน So this is a self-obsession, right? เนี่ยเป็นการที่คิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียวคือหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอย่างเดียวนะครับ And I'll give you two antidotes. แล้วก็จะพูดถึงยาถอนพิษนะครับหรือวิธีการรักษาความโง่ชนิดนี้นะครับ First, surround yourself with wise people. ก็ประการแรกนะครับถ้าเกิดอยากจะแก้ปัญหาข้อนี้นะก็คือเราก็ต้องไปอยู่ในกลุ่มคนที่ฉลาดนะครับ Right? Because wise people, well, they're much more easy to listen to. เพราะว่าจริงๆคนฉลาดนี่เขาพูดแล้วเขาน่าฟังกว่าเราเยอะเลยนะครับ Proverbs 11:14 says, "Without guidance, a people will fall, but with many counselors, there is deliverance." ในพระคำสุภาษิตนะครับบทที่11ข้อ14นะครับบอกที่ไหนไม่มีการนำประชาชนก็ล้มลงแต่ในที่ซึ่งมีที่ปรึกษามากย่อมมีความปลอดภัย And remember from week 1, we talked about where you might find wise people. Remember that? และพี่น้องจำได้ไหมครับตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยที่เราได้เรียนในบทเรียนสุภาษิตด้วยกันจำได้ไหมครับว่าสถานที่ไหนนะที่เราสามารถหาคนที่มีสติปัญญาได้เยอะๆเนี่ย If the true source of wisdom is God Himself, คือถ้าพระเจ้าเองทรงเป็นแหล่งแห่งปัญญา then where are the wisest people to be found? คนที่มีปัญญาจะหาพบได้ที่ไหนครับ In His church. ก็ในคริสตจักรของพระองค์นะครับ Right? So this is a good place to start when you surround yourself with wise people. ฉะนั้นนะครับถ้าอยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีปัญญานะครับก็มาคริสตจักรเป็นสถานที่ที่ And ดี then นะครับ follow that up by being receptive to the wisdom around you. อย่างที่สองนะครับนอกจากเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีปัญญาแล้วอย่างที่สองนะครับก็ต้องเปิดรับปัญญาที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะครับ It's not enough just to be surrounded by wise people. แค่เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีปัญญาอย่างไม่พอนะครับ You also have to take in แต่ and เราต้อง apply เปิด what they say. รับนะครับเปิดรับเอาสิ่งที่เราได้ยินปัญญาที่เราได้ยินเนี่ยเข้ามาในชีวิตแล้วก็ไปทำตามด้วยนะครับ James 1:19 he says everyone should be quick to listen, slow to speak and slow to anger. ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ19นะครับบอกว่าดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงทราบข้อนี้จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธครับ So even before COVID happened, many people they just live in isolation. พี่น้องครับจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำนะครับบางคนเนี่ยกักตัวล่วงหน้าเลยนะฮะ And they only kind of hang out with people that agree with everything that they believe. แล้วก็กักตัวอยู่แต่กับพวกที่คิดเห็นเหมือนตัวเองนะครับเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองพูดทุกอย่าง And like if we look at social media, for instance, we see all kinds of opinions and all kinds of emotion, but we don't see much listening. แล้วก็ถ้าเราไปดูในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับเราจะเห็นเลยนะครับโอ้โหมีแต่คนแสดงความเห็นต่างๆนานานะครับแต่ไม่ค่อยมีคนฟังสักเท่าไหร่ And now with the pandemic, I think it's even worse than it was before. แต่แล้วพอโรคระบาดมานะผมคิดว่าหนักกว่าเก่าอีกนะฮะ More isolation, less listening. ยิ่งมีการกักตัวมากขึ้นนะครับก็ยิ่งการฟังก็ยิ่งน้อยลงนะครับ And what Solomon's saying is we need to be the opposite. แล้วก็ซาโลมอนบอกว่าเราจะต้องเป็นแบบตรงกันข้ามนะครับ We need to be engaged with other people. เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น More quick to listen to other people. เราต้องไวในการฟังคนอื่น And not obsessed with loving ourselves, แล้วก็เลิกการหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง but obsessed with loving God and loving people. แต่หมกมุ่นนะครับจดจ่ออยู่กับการรักพระเจ้าแล้วก็รักผู้คนครับ So first way not to be a fool. ฉะนั้นนะครับวิธีการแรกที่เราจะไม่เป็นคนโง่นะ Don't be so obsessed with yourself. ก็อย่าหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากนัก Okay. นะครับ Now let's look at verses 4 through 8. ดูต่อไปนะครับในสุภาษิตบทที่18นะครับข้อที่4ถึงข้อที่8นะครับสุภาษิตบทที่18ข้อที่4ถึงข้อที่8เราอ่านด้วยกันนะครับสุภาษิตนะบทที่18ข้อ4ถึง8อ่านด้วยกันนะครับ1 2 3คำปากของคนเราเป็นน้ำลึกน้ำพุแห่งปัญญาเหมือนลำธารน้ำเชี่ยวที่จะลำเอียงเข้าข้างคนชั่วร้ายนั้นไม่ดี
หรือจะบังคับคนชอบธรรมเรื่องความชอบธรรมก็ไม่ดีด้วยริมฝีปากของคนโง่นำการวิวาทมาและปากของเขาก็เชื้อเชิญการโบยปากของคนโง่เป็นสิ่งทำลายตัวของเขาเองและริมฝีปากของเขาก็เป็นบ่วงดักตนเองถ้อยคำของผู้กระซิบนินทาก็เหมือนชิ้นอาหารอร่อยมันล่วงเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย So what's the second thing that characterizes a foolish ลักษ person? ณะของคนโง่ประการที่สองคืออะไรครับ Fools are loose with their words. คนโง่นะครับไม่ระวังคำพูดของตัวเอง So verse 4, ในข้อที่สี่นะครับ it expresses the value of the words of the wise. ในข้อที่สี่นะครับได้บอกให้เราชี้ให้เราเห็นถึงคุณค่าของถ้อยคำของคนมีปัญญานะ So he compares wise people's words to bubbling brooks. ในพระคำข้อนี้นะครับเปรียบเทียบคำของคนมีปัญญาเนี่ยเหมือนน้ำพุนะฮะ Because there's this continual blessing that comes from the word. แล้วก็ที่น้ำพุก็คือหมายถึงว่าพระพรไหลออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ And he compares them to deep waters. แล้วก็ยังเปรียบเทียบเป็นน้ำลึกด้วยนะครับ Because it's in the deep waters that you find water that is pure and refreshing. แล้วก็ในน้ำลึกนั่นเองนะครับเรามักจะพบน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์กว่าน้ำตื้นนะครับ Right? But the fool, he uses his words to tear others down. ตรงกันข้ามนะครับคนโง่เนี่ยมักจะใช้คำพูดของตัวเองเนี่ยเพื่อทำลายคนอื่น And not to build people up. ไม่ใช่เพื่อเสริมสร้างคนอื่น His words are bitter. คำพูดของคนเหล่านี้เป็นคำพูดที่ขมขื่น And they're poisonous. แล้วก็เป็นคำพูดที่เป็นพิษ And they are destructive. แล้วก็มีการทำลายล้างสูงนะครับ Right? So the fool, he says, Solomon, he takes the side of the wicked. แล้วก็โซโลมอนบอกนะครับว่าคนโง่เนี่ยคำพูดของเขาจะเข้าข้างคนชั่ว He betrays the innocent. แล้วก็ทอดทิ้งคนชอบธรรม And he uses words that he might instigate and agitate. แล้วก็เป็นถ้อยคำที่พยายามจะก่อกระตุ้นนะครับ And then he loves to gossip, which is never, ever uplifting. แล้วก็คนเหล่านี้ชอบนินทาด้วยนะครับซึ่งการนินทานะครับไม่เคยเป็นการเสริมสร้างเลยนะครับ And verse 8 is saying that he can't get enough of that kind of talk. ในข้อที่8นะครับบอกว่าโอ้โหคนเหล่านี้นั้นนินทาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ And again, we can look over what Solomon says, and we can quickly point to somebody else and say, I know somebody just like that. อีกครั้งนะครับเมื่อเราได้ฟังโซโลมอนสอนเรานะครับเราก็อาจจะโหไวมากนะครับในการชี้บอกโหคนนั้นไงคนนี้ไงคนโน้นไงนะครับเราคิดไวมากเลยนะ Matt, this fool I know, he does all of those บอก things. โหอาจารย์แมทผมรู้เลยนะว่าอาจารย์แมทเนี่ยคิดถึงผู้ใดนะทำครบทุกรายการในข้อนี้เลยนะ But isn't it also true that if we take an inventory of our own heart, แต่มันเป็นความจริงไหมครับพี่น้องถ้าเราสำรวจหัวใจของตัวเราเอง we're not exactly innocent? เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในเรื่องนี้สักทีเดียวถูกไหมครับ You ever use your tongue to agitate เคยมีเราใช้คำพูดไปกระตุ้นให้คนทะเลาะกันไหมครับ and then ended up putting your foot in your mouth? แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าจำนวนเนาะก็หาเท้าเข้ามาให้ปากตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ None of us have ever gossiped, right? ก็ไม่มีใครสักคนนี้เคยนินทาเลยถูกไหมครับ We would never do that. โอ้ไม่มีใครหรอกครับที่จะนินทากันถูกไหมครับ Right? So we're all guilty. ฉะนั้นในแง่หนึ่งเราทุกคนก็มีความผิดในข้อนี้เหมือนกันนะครับ And so the question arises again, well, what's the antidote ฉะ for นั้น this? คำถามที่สำคัญก็คือแล้วอะไรล่ะที่เป็นยาถอนพิษนะครับจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ I'll give you 3 applications. ผมจะให้3 ขนานเลยนะครับผม Number อย่างที่1นะครับ 1, fill your heart with the things that please God. อย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องเติมใจของเราให้เต็มด้วยสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับ Look at what Paul, how he phrases that, Philippians 4, verse 8. ลองดูนะครับว่าเปาโลเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ยังไงนะครับในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่8นะครับพี่น้องไม่ต้องเปิดตามก็ได้นะหรือจะเปิดตามก็ได้นะครับจะมีหลายข้อหน่อยนะฟิลิปปีบทที่4ข้อที่8นะครับบอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณคือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดู Right? Fill yourself
with these things. Think about these เห็น things. ไหมครับให้เราเติมชีวิตของเราด้วยสิ่งเหล่านี้ให้เราใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ Because we know that Jesus says, out of the overflow of the heart, the mouth speaks. เพราะว่าพระคัมภีร์ได้สอนเราใช่ไหมครับว่าในใจเป็นยังไงใช่ไหมครับปากก็พูดออกมาอย่างนั้นนะครับ So if truth is in my heart, things that are noble, things that are right, things that are pure, if all of those things are in my heart, then what I speak is all of these things. ฉะนั้นถ้าพี่น้องลองดูสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในใจอยู่ในความคิดของเรานะครับสิ่งที่พูดออกมาก็จะเป็นสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน Okay, second application. อย่างที่สองนะครับ Work the way that you use words into your prayer life. Like pray about the words that you will use. ก็ให้เราอธิษฐานนะครับอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าในสิ่งที่เราจะพูดนะครับ We find David doing this very thing. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my strength. ดาวิดเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้นะครับดาวิดอธิษฐานนะครับในสดุดีบทที่19นะครับข้อที่14นะครับดาวิดอธิษฐานบอกข้าแต่พระเจ้าพระศิลาและพระผู้ไถ่ของข้าพระองค์ขอให้ถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์และการรำพึงภาวนาในจิตใจเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์เถิด So he actually says, he incorporates it into his prayer. God, help me to choose wisely the words that I'm going to use. ดาวิดอธิษฐานเลยนะครับบอกขอพระเจ้าช่วยหน่อยนะครับให้ทุกคำที่ออกมาจากปากของดาวิดเนี่ยเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าพอพระทัยนะ And then the last one goes right along with this. แล้วก็อย่างที่3นะครับประการสุดท้ายนะครับ Taste your words before you spit them out. ก็อันนี้จะเป็นคำอุปมาอุปไมยหน่อยนะครับคือให้เราลองชิมคำพูดตัวเองก่อนที่จะบ้วนมันออกมานะครับ There's Paul, he says it more cleanly than me. Ephesians 4:29. เปาโลนะครับอาจารย์เปาโลนะครับพูดได้สุภาพกว่าผมเยอะเลยนะครับเอเฟซัสบทที่4นะครับข้อที่29นะครับบอกว่าอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากท่านเลยแต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟังนะ Right? Like before we open our mouth, we need to get a taste. Like, is this going to uplift? ฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะพูดคำใดออกมาให้ลองชิมก่อนนะว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่เสริมสร้างไหม Is this helpful for building up people? เป็นคำพูดที่เป็นประโยชน์กับผู้คนฟังไหม And again, man, if we all actually engage in this exercise, พี่น้องครับถ้าเราทำการบริหารแบบนี้ด้วยกันนะครับ we will realize how much of what we've said in the past was not helpful. เราก็จะพบเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคำพูดหลายอย่างของเราเนี่ยไม่ได้เป็นคำพูดที่เป็นประโยชน์เลย And I think the people around us will benefit a lot if we start to do this. และผมคิดว่านะครับผู้คนรอบตัวเรานะครับเขาจะได้รับประโยชน์มากเลยถ้าเราเริ่มทำข้อนี้ด้วยกันนะครับ Okay, so Solomon, he touches on self-absorption, and then what I would call the second section anti-social behavior. ก็คือโซโลมอนนะครับเขาได้เริ่มพูดถึงการที่เราเนี่ยอยู่ตัวลำพังใช่ไหมแยกตัวเองออกไปแล้วก็ได้พูดถึงอย่างที่2ก็พูดถึงเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มันเป็นพิษต่อสังคมรอบตัวนะครับ So he touches on how we use our words. ก็พูดถึงคำพูดของเราใช่ไหมค And รับ then here's the third thing he touches on. Look at verse 9. แล้วก็ดูลักษณะของคนโง่ประการที่3นะครับดูในข้อที่9นะสุภาษิตบทที่18นะครับข้อที่9นะครับสุภาษิตบทที่18ข้อที่9นะครับเมื่อพบแล้วอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3บุคคลที่หย่อนยานในการงานก็เป็นพี่น้องกับคนเจ้าทำลาย So fools are obsessed with themselves. ก็อย่างแรกนะครับคนโง่เนี่ยเขาคิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียวเขาหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอย่างเดียว They're not careful with the words that they use. อย่างที่2นะครับเขาไม่ระมัดระวังคำพูดของเขาเลยนะ And here's number 3. และอย่างที่3นะครับ Fools have a poor work ethic. คนโง่นะครับไม่ทำงานนะครับ Right? Whoever is slack in his work is a brother to him who destroys. ก็เขาบอกว่าบุคคลที่หย่อนยานในการทำงานก็เป็นพี่น้องกับคนเจ้าทำลาย An American president from years ago said, far and away the best prize that life offers is the chance to work hard at work which is worth doing. มีประธานาธิบดีของอเมริกาคนหนึ่งนะครับในอดีตนะครับก็เคยกล่าวว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า
รางวัลที่ดีที่สุดในชีวิตนะก็คือโอกาสในการที่จะทำงานหนักในงานที่มีคุณค่าแก่การทำ And Solomon says the foolish person doesn't buy into that. แล้วก็คนซาโลมอนบอกว่าแต่คนโง่เนี่ยเขาไม่เข้าใจในเรื่องนี้ He says fools are content with bad workmanship and a poor work ethic. เขาบอกว่าคนโง่เนี่ยพึงพอใจกับเขาเรียกว่าการจริยธรรมการทำงานที่แย่ๆนะครับผม So again, maybe we know a fool like this. เราอาจจะรู้จักบางคนที่เป็นอย่างนี้ Do you know that person who does just enough to get by? พี่น้องรู้จักบางคนไหมครับถ้าภาษาบ้านเราเขาก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับเช้าชามเย็นชามทำแค่ให้พอผ่านไปแต่ละวันนะฮะ If you tell your child to clean up, does he do it as fast as he can, but not as well as he can? หรืออย่างเช่นเราบอกลูกของเราใช่ไหมบอกให้ทำความสะอาดนะครับเคยลูกทำความสะอาดไหมครับคือทำให้มันพอผ่านๆให้เสร็จไปใช่ไหมหรือเขาทำอย่างดีครับ Did you know the person at school that were perfectly good with getting low scores so long as it was still a passing หรือ score? บางคนนะครับเป็นนักเรียนนะครับแต่ว่าเรียนนะครับเพียงแค่บอกว่าเอาแค่คะแนนพอผ่านก็พอนะ These are the people that Solomon is speaking of. คนเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มคนที่โซโลมอนกำลังพูดถึงในข้อที่9ครับ He says this person is a fool. โซโลมอนบอกว่าคนที่กระทำแบบนี้นะครับเป็นคนโง่ And in his laziness, he can be destructive. แล้วก็การหย่อนยานหรือความขี้เกียจเนี่ยนะครับมันนำมาซึ่งการทำลายนะครับ Has anybody here, besides me, cut corners in your life? ในห้องนี้มีใครเคยนอกจากผมแล้วนะครับในห้องนี้มีใครเคยแอบโกงอะไรสักอย่างไหมครับ Has anybody else found some shortcuts that allowed you to do less work? คือพยายามจะหาทางลัดใช่ไหมครับที่จะได้ไม่ต้องทำงานหนักใช่ไหมครับ And has that ever backfired? พี่น้องครับแล้วมีใครเคยได้รับผลร้ายตามมาในภายหลังไหม Has it come back to bite you? คือถ้าเป็นภาษาบ้านผมเขาเรียกว่ามันย้อนกลับมากัดเราในภายหลังนะฮะ When I was a teenager, my wife always laughs about this, but I think I held like 10 different jobs. ภรรยาผมนี่ขำเวลาผมเล่าเรื่องนี้นะฮะก็คือว่าตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับผมมีงานเนี่ย10 งานเลยนะฮะ And the reason I went from one job to another, I don't know if there's a Thai word for this, I was a slacker. แล้วก็ที่ผมต้องเปลี่ยนงานเป็น10 งานเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นเหมือนกับคนขี้เกียจนะฮะ I gave the least amount of effort that I possibly could. ผมใช้ความพยายามน้อยที่สุดเท่าที่ผมจะใช้ได้ในแต่ละงาน I took as many shortcuts as I could. ผมพยายามหาทางลัดให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ But there would be times, this explains why I worked at 10 different places. แล้วก็แต่ก็จะมีบางครั้งนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลด้วยที่ผมต้องเปลี่ยนไปหลายที่เนี่ยนะครับ There would be times where my shortcuts would cost the company money. ซึ่งมันบางครั้ง